วิดีโอนี้ก็เป็นพาร์ทสุดท้ายของการเดินทางด้วยรถไฟเดอะแคนาเดียนแต่ก็ยังไม่ใช่ตอนสุดท้ายของทริปแคนาดานะครับก่อนอื่นก็มารีแคปกันสักหน่อยครับโดยในตอนแรกผมก็พาไปขึ้นขบวนรถไฟเดอะแคนาเดียนที่ Pacific Central Station แล้วก็ออกเดินทางจากแวนคูเวอร์ในวันแรกตอนที่2ก็จะเป็นการเดินทางในวันที่2และ3ไปแวะเมืองแจสเปอร์ใจกลางแคนาเดียนล็อกกี้สำหรับตอนที่3นี้ก็จะเป็นการเดินทางในวันที่4และ5ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิวของป่าสนและทะเลสาบต่างๆแล้วก็สิ้นสุดการเดินทางที่จุดหมายปลายทางก็คือโตรอนโตยูเนียนสเตชันครับซึ่งผมก็จะปิดท้ายด้วยการสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยรถไฟเดอะแคนาเดียนในทริปนี้ด้วยครับไปเที่ยวกันต่อเลยครับต้อนรับวันที่4ด้วยอาหารเช้าของวันนี้ครับทานเสร็จแล้วก็ไปนั่งรับแสงอาทิตย์ยามเช้าต่อที่โดมคาซึ่งรถไฟก็เพิ่งเดินทางออกมาจากเมืองซูลุกเอาท์รัฐออนทาริโอที่เห็นเป็นน้ำแข็งทางด้านซ้ายก็คือบอสฟอร์ดเลคอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นครับว่าวิวในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิวป่าสนแล้วก็ทะเลสาบและแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งต่างๆครับกิจกรรมของผมบนรถไฟก็ไม่มีอะไรมากครับนั่งเล่นนอนเล่นแล้วก็ถ่ายวิดีโอ ถึงแม้ว่าวิวมันจะสวยแต่ถ้าดูนานๆซ้ำๆกันมันก็เบื่อได้ครับซึ่งเราก็สามารถไปเดินเล่นที่ตู้ต่างๆอย่างตอนนี้ผมก็เดินมานั่งที่พาร์คคาร์ครับถึงแม้ว่าสองข้างทางก็อาจจะยังเป็นป่าสนเหมือนเดิมแต่ก็จะได้วิวจากมุมมองที่เปลี่ยนไปครับตอนนี้รถไฟก็กำลังวิ่งผ่านเพกกี้เลคที่เป็นน้ำแข็งถ้าไม่บอกก็คงคิดว่าทั้งสองข้างเป็นลานน้ำแข็งกว้างๆครับ เจ้าหน้าที่ประกาศว่าให้ผู้โดยสารเปลี่ยนไทม์โซนจาก Central Time ไป Eastern Time ครับซึ่งมือถือของคุณก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนอัตโนมัติครับเพราะว่าบริเวณนี้ไม่มีสัญญาณมือถือตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าทะเลสาบอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้สัญญาณ GPS ขาดหายไปตอนนี้รถไฟก็มาถึงสถานีอาร์มสตรองครับพอออกเดินทางต่อก็เดี๋ยวจะได้เวลาอาหารกลางวันแล้วครับอาหารกลางวันวันนี้เป็นเบอร์เกอร์เนื้อวัวครับส่วนของหวานเป็นแอปเปิลทาร์ตเสิร์ฟคู่กับไอศครีม
ตอนนี้รถไฟก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปที่สถานีฮอนเพนซึ่งก็จะไปถึงประมาณบ่าย5:45 ครับรถไฟกำลังเข้าสถานีฮอนเพนแล้วครับเราก็จะมีเวลาเดินลงมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สถานีประมาณ45 นาทีครับนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับรถไฟเลยครับเดี๋ยวจะเดินไปถ่ายที่หน้าหัวรถจักรกันครับที่สถานีนี้ทางเดินตรงชานชาลาเป็นดินทรายทำให้รองเท้าเลอะไปหมดเลยครับอากาศดีแต่แดดก็แรงมากเลยครับวันนี้หัวรถจักรก็ยังเป็น2 คันเดิมจากแวนคูเวอร์ครับเดี๋ยวลองมาจับเวลากันครับว่าจะใช้เวลาเดินจากหัวรถจักรไปถึงท้ายสุดของขบวนจะใช้เวลาเท่าไหร่หัวรถจักรหมายเลข6454ทางด้านซ้ายจะมีภาษาอังกฤษคำว่า Love the Way ส่วนทางด้านขวาจะเป็นภาษาฝรั่งเศสซึ่งผมก็อ่านไม่ออกครับในการเดินทางบนขบวนรถไฟของ Via Rail ก็จะมีการประกาศด้วย2 ภาษาคือภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสครับตู้นี้เป็นตู้สัมภาระตู้นี้เป็นที่นั่งชั้นอีโคโนมีตู้นี้เป็นสกายไลน์โดมคาร์สำหรับชั้นอีโคโนมีอีก6 ตู้ถัดไปจะเป็นตู้นอน Sleeper Plus Class ห้องของผมอยู่ที่ตู้นี้ชื่อ Bell Manor
ไปเป็นสกายไลน์โดมคาร์สำหรับ Sleeper Plus Class ตู้นี้ก็คือ Dining Car ถัดมาคือ Prestige Class และตู้สุดท้ายก็คือ Park Car สรุปว่าใช้เวลาเดินประมาณ5นาทีกับ14วินาทีครับจากที่พาไปนั่งเล่นที่พาร์คคาร์มาหลายรอบแล้วตอนนี้ก็พามาให้เห็นด้านนอกว่าเป็นอย่างไรครับได้เวลากลับขึ้นขบวนรถแล้วครับตอนนี้เป็นเวลา6:45ได้เวลาทานมื้อเย็นแล้วครับตอนนี้รถไฟก็น่าจะจอดอยู่ริมทะเลสาบอะไรสักแห่งนะครับแต่ว่าไม่มีสัญญาณ GPS ก็เลยไม่รู้ชื่อครับในเมนูพิมพ์ว่าเป็นพอกลอยแต่พนักงานแจ้งว่าจริงๆแล้วต้องเป็นพอกช็อปครับของหวานก็เป็นคาราเมลเค้กตารางกิจกรรมของวันนี้ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มแล้วแต่ฟ้าก็ยังสว่างอยู่เลยนะครับมานั่งเล่นที่โดมคาร์ส่งท้ายวันนี้ครับพอกลับเข้ามาที่ห้องเจ้าหน้าที่ที่มาทำความสะอาดห้องก็เอาช็อกโกแลตมาวางไว้ที่เคาน์เตอร์ครับคิดว่าน่าจะมีเฉพาะในคืนสุดท้ายของการเดินทางครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วครับสังเกตได้จากเงาของขบวนรถที่ทอดลงบนต้นไม้ริมทางตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มครึ่งแล้วครับพระอาทิตย์ก็กำลังตกดินครับราตรีสวัสดิ์สำหรับคืนสุดท้ายบนรถไฟครับวันนี้ก็เป็นวันที่5ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของการเดินทางบนขบวนรถไฟ The Canadian มาทานอาหารเช้าตั้งแต่เวลา6:30ครับยังไม่มีใครมาเลยสำหรับวันนี้รถไฟก็กำลังวิ่งมุ่งหน้าไปที่ปลายทาง Toronto Union Station ครับ
รถไฟกำลังวิ่งผ่านเมืองปารีซาวด์ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งผ่านเมืองวาชาโกหิมะก็กำลังตกหนักเลยครับต้นสนที่มีหิมะเกาะก็ให้บรรยากาศของฤดูหนาวได้ดีเลยครับใกล้จะถึงโตรอนโตแล้วครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เก็บของเตรียมพร้อมไว้แล้วตอนนี้ก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้วก็มาทานบรันช์ก่อนเป็นมื้อสุดท้ายก่อนที่จะลงจากขบวนรถครับรถไฟก็มาถึงชานเมืองโตรอนโตแล้วครับรถไฟมาถึงโตรอนโตแล้วตอนนี้ก็กำลังโค้งขวาเพื่อที่จะเข้าสถานีโตรอนโตยูเนียนสเตชันครับรถไฟก็จะผ่าน Distillery District ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวในตอนถัดไปครับตึกทางด้านซ้ายของจอก็คือ CN Tower วันนี้รถไฟมาถึงสถานีโตรอนโตยูเนียนสเตชันในเวลา 11:40 นาทีซึ่งตามกำหนดเวลารถไฟจะต้องมาถึงในเวลา 14:29 นาทีก็คือมาถึงก่อนเวลามากกว่า 2 ชั่วโมงครึ่งเลยครับขอต้อนรับสู่โตรอนโตยูเนียนสเตชันครับเดี๋ยวจะลงบันไดเลื่อนไปที่ชั้นล่างเพื่อไปรอรับกระเป๋าเดี๋ยวกระเป๋าจะถูกส่งมาที่สายพานรับกระเป๋าคล้ายๆกับที่สนามบินครับกว่ากระเป๋าจะมาถึงก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยก็เลยมานั่งรอก่อนอีกฝั่งหนึ่งของจุดรับกระเป๋าก็เหมือนจะเป็นทางขึ้นของชานชาลาต่างๆครับ
กระเป๋าของผมมาถึงแล้วเดี๋ยวจะเดินออกไปที่โถงใหญ่ของสถานีครับตรงโถงใหญ่ของสถานีก็มีความอลังการคล้ายๆกับชิคาโกยูเนียนสเตชันเลยที่ขอบเพดานของสถานีก็จะมีป้ายชื่อเมืองต่างๆที่รถไฟวิ่งผ่านครับเดี๋ยวจะเดินออกไปที่ทางออกบริเวณด้านหน้าสถานีครับประตูทางเข้าออกก็ยังคงความคลาสสิกอยู่ บริเวณด้านหน้าของสถานี Toronto Union Station ครับตึก CN Tower จะอยู่ที่ด้านขวาของสถานีโรงแรมที่ผมพักก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีครับแค่ข้ามถนนแล้วก็เดินไปอีกนิดหน่อยสำหรับที่โตรอนโตผมจะพักที่ Union Hotel ซึ่งก็เป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดหลังจากปรับปรุงใหม่ได้ไม่นานครับเดี๋ยวพาชมห้องพักครับเผื่อใครจะมาขึ้นรถไฟที่ Toronto Union Station โรงแรมนี้ก็ถือว่าสะดวกมากครับตอนนี้ก็เป็นการสิ้นสุดการเดินทางด้วยขบวนรถไฟเดอะแคนาเดียนจากแวนคูเวอร์มาจนถึงโตรอนโตซึ่งใช้เวลาทั้งหมด5 วัน 4 คืนโดยผมเดินทางในชั้น Sleeper Plus ในห้องแบบ Cabin for One คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมจ่ายค่าโดยสารไปเท่าไหร่สำหรับการเดินทางครั้งนี้ผมจองล่วงหน้าประมาณ10 เดือนค่าโดยสารรวมภาษีอยู่ที่ 1,600 แคนาเดียนดอลลาร์หรือประมาณ 38,000 บาทครับสามารถจองตั๋วได้ที่ viarail.ca สำหรับทริปแคนาดาของผมก็ยังไม่จบครับพบกันใหม่ในตอนถัดๆไปซึ่งผมจะพาไปเที่ยวในโตรอนโตแล้วก็จะพาไปเที่ยวน้ำตกไนแองการาทางฝั่งแคนาดาด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ